ดูตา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  เสียงระ ดู เบิดแล้วครับ ดูตาดูดูดู ไม่เดินครับพี่แพง อะดูตาดูตาดูดูตาดูอะดูอะดูตาดูตาดูอะดูตาดูตาดูดูดูอะดูตาดูตา โต ดู กับหนูอีก อะดูตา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 ดูอะดูตาดูตาดูอะดูตาดูตาดูตาดู โตกับพี่แพงเยอะ อะดูตาดูตาดูดูตาดูตาดู เดินออกก่อนเอามาไป อะดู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 อะดูตาดูตาดูอะดูตาดูตาดูดูดู ใกล้จะ ดู ถึง ดู บ้านแล้วลูก อะดูตาดูตาดูดูดูอะดู ไปเดินจะถึงบ้านละ ดูตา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 